อย่างสัตว์อะค่ะหลวงตาตัวเล็กตัวใหญ่แต่ก็หนึ่งดวงจิตถูกต้องไหมคะถูกแล้วเวลาเราบังเอิญไปฆ่าเขาอย่างเงี้ยคะมันอยู่ที่สัตว์พัฒนาของสัตว์รู้และไม่รู้ถ้าตัวเล็กเนี่ยอาจจะรู้น้อยกว่าตัวเยอะตัวใหญ่สัตว์ทุกอย่างในอนาคตคือคนพัฒนาไปเรื่อยๆเป็นคนใช่ไหมแล้วเหตุใดคนยังกลับไปเป็นสัตว์ล่ะคะจิตเขาการกระทำของเขาเวลาเขาออกจากร่างเนี่ยคลื่นของสัตว์ไปที่เขาก็เกิดเป็นสัตว์มันมีคนหนึ่งกินหมาอยู่ครั้งหนึ่งตลอดชีวิตเขานะเวลาเขาตายก็นึกถึงหมาก็ยังไปเกิดเป็นหมาเลยก็จิตสุดท้ายไงเหมือนนั้นไปดับบิดกนั่นแหละพระก่อนตายนึกถึงจีวรไม่ได้ใส่ก็เกิดเป็นเลนไงเลนที่เกิดจากมนุษย์มันก็มีความรู้สึกมากกว่าเลนที่ยังไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าห้ามจับห้ามเคลื่อนที่จีวรรอ7 วันแล้วค่อยเคลื่อนที่เพราะเลนมัน7 วันมันก็ตายแล้วอายุมันแค่นั้นพอมันไปแล้วก็ไปตามกรรมแล้วไปเป็นเทวดานั่นแหละนี่เวลาใครเอาไปใช้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ถ้าตอนที่เขาอยู่เขาโกรธแน่นอนเลยจะไปจับของเขาเขาก็อาจจะลงนรกไปอีกหลวงตาคะอบายภูมิอะค่ะหมายถึงอะไรบ้างอะคะเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานหรือข้างล่างอบายภูมิคือภูมิที่มีความทุกข์เรียกอบายภูมิอบายมันเป็นภาษาบาลีเรียกว่าความทุกข์เข้าใจไหมอารมณ์ของความทุกข์เวลาจะออกเนี่ยวันนี้แม่ชีมีกี่อารมณ์ จำได้ไหมแม่ชีมีอารมณ์เป็นทุกข์แม่ชีก็อยู่อบายแหละแต่จะอยู่นานหรือไม่นานนะถ้าแม่ชีอารมณ์เพลินสวดมนต์เพลินเบาสบายแม่ชีคิดไปอารมณ์พรหมแม่ชีนิ่งไปกับพรหมชั้นสูงแม่ชีสวดแล้วก็เพลินดีโอ้ยมีความสุขแม่ชีก็เป็นเทวดาแม่ชีสวดแล้วหงุดหงิดนู่นนี่นั่นอะไรแม่ชีก็เป็นทั้งเทวดาเป็นทั้งเปรตอสุรกายอยู่เนี่ยอยู่ในคลื่นสลับเลยจิตมันเร็วนะไม่ใช่บังคับยากนะไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่ขนาดนอนจดจ่อมันเนี่ยยังไม่รู้มันหลับเมื่อไหร่เลยไวไหมล่ะเพราะนั้นการสะสมคลื่นพวกนี้เราถึงไวมากเลยถ้ายิ่งชินยิ่งไวเข้าใจไหมเหมือนมนุษย์น่ะที่ชินเรื่องอะไรเนี่ยโอ้เวลาเขาทำมันไวมากเลยกว่าเขาจะไวเนี่ยเขาใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมมันอยู่ที่ความขยันที่การไวคิดไวทำไวพูดไวอะไรประมาณนี้ทุกอย่างมันเกิดจากการฝึกฝนเขาเรียกว่ากรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเรามองไปเนี่ยเราก็จะรู้เลยถ้าเราฝึกนะแล้วไม่ใช่จะไปไหนไม่ใช่ที่ทำอะไรไม่ใช่อยากรวยก็ฝึกดิฝึกให้ชินอย่างใดอย่างหนึ่งทำยังไงก็ได้ให้มนุษย์ติดอะไรก็ได้ไม่ใช่ก็รวยแล้วล่ะมนุษย์เป็นที่พึ่งที่อาศัยใช่ไหมทำอะไรก็ได้ที่จำเป็นแก่มนุษย์น่ะไม่ต้องมาซื้อเราไม่ต้องมาเปลี่ยนกับเราเนี่ยคิดออกไหมล่ะไม่ใช่เรียนทางโลกมาเพื่ออะไรมาเพื่อเลี้ยงชีวิตใช่ไหมล่ะไม่ใช่ต้องเรียนจบมาก็ต้องทำงานใช่ไหมตามอาชีพนี่อะไรเลยครับความเคยชินของมนุษย์ที่เราเห็นนะมันทำประจ
ทำบ่อยๆมันจะชินความชินตรงนี้ถ้าชินกับความดีมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆชินกับความไม่ดีมันก็เพิ่มไปเรื่อยเหมือนคนสมัยก่อนเพื่อนๆหลวงตาเนี่ยเด็กๆมันอยู่ลำบากมันก็เล็กลักเล็กขโมยน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอโตขึ้นมันก็ใหญ่ขึ้นพอมันหนุ่มขึ้นมันก็เป็นโจรเห็นไหมแล้วมันก็ติดคุกแล้วมันก็ตายแล้วใช่ไหมอย่างนั้นแหละนี่อธิบายอย่างนี้ไม่จีมาเข้าใจก็แย่แล้วล่ะเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งเราด้วยแหละทีนี้หลวงพ่อท่านให้ไปหาที่เตรียมตัวตายมันต้องหาไหมหาที่ที่มันมีอาหารนะมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคปิดเลยฮะปิดโลกหมดเลยปิดทำไมก็จะไปแล้วไงไม่ปิดทำไมล่ะใช่ไหมทุกคนเกิดแล้วไม่ตายมีไหมแต่แล้วเอาอะไรไปไหมไม่ได้เลยเอาแต่ความรู้สึกไปพระเจ้าท่านกว่าจะเป็นพระเจ้าท่านเวียนว่ายตายเกิดมาเท่าไหร่ล่ะเหมือนเรานี่แหละท่านว่าพระเจ้าเหมือนมนุษย์เนี่ยรู้แล้วท่านกับเกิดควบคุมในการเวียนว่ายตายเกิดศึกษามนุษย์สัตว์วิญญาณศึกษาโลกธาตุทั้ง3นี่ทั้งหมดเลยศึกษาจบก็เป็นพระเจ้าเลยเกิดจากมนุษย์เนี่ยเวลาไปแล้วท่านก็เอาอะไรไปไหมไม่ได้เอาไปเลยเพราะมนุษย์สัตว์วิญญาณเป็นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเขาเรียกหรือ3โลกธาตุแล้วมันก็ไม่ใช่ของใครใช่ไหมถามว่าถ้ามนุษย์ทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยศึกษาพุทธศาสตร์เนี่ยจริงๆจังๆทั้งหมดเลยนะชี้ว่าจะฆ่ากันเลยด่ากันยังไม่ด่าเลยใช่ไหมเพราะนั้นไม่รู้ไงเราย้อนอดีตไปเนี่ยเราทำในสิ่งที่ไม่ดีเพราะเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้ตายแล้วไปไหนวะกรรมมีจริงไหมนรกสวรรค์มีไหมเพราะเราไม่ได้พิสูจน์เราไม่รู้เราก็เลยทำเราก็เลยติดนี้ถ้าเรามาฝึกในศาสตร์หลวงพ่อรู้แล้วเนี่ยไม่ชีจะทำไหมไม่ทำไม่ชีจะมองแล้วรู้สึกยังไงมนุษย์ทุกวันนี้ลำบากนะลำบากปัจจุบันไม่พออนาคตยังลำบากเลยก็จะต้องในโลกวิญญาณนี่นะมันไม่เหมือนโลกมนุษย์นะโลกวิญญาณนะโลกวิญญาณมันขอใครไม่ได้นะไม่ได้เลยนะมันมีอารมณ์เดียวนะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้แล้วตายไปแล้วเนี่ยฉะนั้นสมัยที่ฝึกหลวงพ่อท่านถึงให้เข้าใจจริงๆอย่างเรานี่มีรูปมีนามหลากหลายอารมณ์มาทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมล่ะมันก็บันทึกทุกครั้งที่เราสัมผัสตั้งแต่จำความได้อะแต่ถ้าเราออกจากร่างเนี่ยมันก็มีอารมณ์เดียวไงแล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วยไม่มีทางให้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นชีวิตหลังความตายเนี่ยถ้าไม่ฝึกเนี่ยมีทุกข์มากท่านเรียกว่าตกภูมิ มันเป็นเปรตอสุรกายอย่างที่แม่ชีถามเมื่อกี้เนี่ยมันไปจากมนุษย์แต่มันก็หมดนะแต่เวลามันนานหน่อยนั่นเองเพราะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันเลยไม่มีทิศทางถ้ามันฝึกทำไมล่ะฝึกในควบคุมการเกิดการตายเพราะมันเป็นธรรมชาติไงหนีพ้นไหมไม่พ้นไม่มีอะไรเลยถ้าเข้าใจแล้วก็เพลินสวดมนต์เพลินไปกินนอนสวดมนต์ไม่ทำอะไรแล้วตายเขาก็เผาไว้แถวนี้นะเจ้าวาดเนี่ยเขาจะซื้อเครื่องเผามาไว้เนี่ยตายปุ๊บก็เผาเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรสวดให้ด้วยสวดตามอายุนั่นแหละเหมือนที่ถ้ำเมืองหน้าน่ะ จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราถึงเน้นเรื่องนี้โดยตรง
สาขาทั้งหมดเลยเลยทำเมืองนะสาขาเน้นเรื่องนี้โดยตรงเลยอย่างอื่นเราไม่เน้นเลยในเรื่องนี้โดยตรงเลยพูดทุกวันด้วยวันไหนไม่พูดไม่มีจริงไหมไม่ชีว่าอ้าวมีอะไรถามแบบเด็ดมั่งเด็ดมาเลย เด็ดมาจากบนเขาเลยอารมณ์อะค่ะหลวงตาอารมณ์สุดท้ายอะค่ะมันก็คือลืมเลยอะอะไรนะลืมอะอารมณ์สุดท้ายเด็ดมาเลย เราไม่รู้หรอกไม่ชีอารมณ์สุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้เพราะตราบใดที่เรานอนแล้วเรายังไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่สามารถจะรู้อารมณ์สุดท้ายได้ถ้าเราจะรู้อารมณ์สุดท้ายได้ตอนเราสวดนี่แหละบางครั้งสวดนะโมพุทธายะสักพักมันเบามันเริ่มเบามันเริ่มไม่กระวนกระวายมันเริ่มเพลินเริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วอารมณ์อยู่ในความสุขละมีแล้วใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วมันก็มันหายไปไหนวะสักพักกลับมาอีกแล้วแสดงว่ามันเบาแล้วมันก็นิ่งเหมือนที่ท่านครูบาอาจารย์ท่านสอนนั่นนะถ้าเข้าถึงพุทโธมันไม่มีมันหายไปเลยหายไปไหนไม่ไปไหนเพราะหยุดไงพักไง แล้วก็ออกเข้าออกสักพักเดี๋ยวมันก็ออกมามันไปพักละสักพักมันก็เข้าไปเนี่ยที่เราสวดทุกวันเนี่ยทุกคนเนี่ยอย่างเนี่ยเจอประจำนอกจากว่าสวดเพลินๆแล้วไปแผ่มั่งไปคุยมั่งไปถามหลวงปู่มั่งอันนั้นก็รู้แล้วว่าอารมณ์ไปไหนใช่ไหมอย่างวิธีนั่งเนี่ยสวดมนต์ก็ไม่สวดทำโน่นทำนี่ถามมือก็ทำแต่จิตไปไหนตามมาทันไหมไม่ทันนี่เข้าใจยังเนี่ยที่เรามาฝึกทุกวันเนี่ยฝึกทำไมล่ะฝึกให้ควบคุมอย่างน้อยๆก็ควบคุมมันได้มั่งไม่ได้มั่งก็ยังดีกว่าไปจำยัตถากรรมไงดีกว่าคิดไม่ดีมากกว่าดีนะพอสวดมนต์มันก็คิดไม่ดีไม่ได้แล้วเพราะจิตอยู่กับพุทธมนต์ไงอยู่กับไตรสรณาคมใช่ไหมสุดยอดไหมถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปตายแล้วกินฟรีด้วยฟรีบริการทุกระดับประทับใจฟรี มีที่กินมีที่นอนนี่ ป่วยพาไปโรงพยาบาลฟรีเลยรักษาให้ฟรีตายยังฟรีอีกนะเผาให้ฟรีอีกโอ้โหเนี่ยบริการทุกระดับตอนที่เรากำลังจะตายค่ะหลวงตาเป็นไปได้ว่าเราอาจจะธาตุมันต้องบีบเราแน่นอนถูกต้องไหมคะแน่นอนบีบแน่นอนเลยเพราะเราควบคุมมันอยู่จิตเราควบคุมทั้งธาตุทั้งสี่อยู่เลยแต่มันตายเพราะเหตุอะไรนะอาจจะแก่ชราอาจจะป่วยอาจจะโดนรถทับตายมั่งกินยาตายมั่งอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเราสวดมนต์จนเพลินเนี่ยค่ะจิตสุดท้ายมันก็อาจจะไปสวดทันทีในระหว่างที่กำลังจะตายใช่ไหมคะถ้าเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆไม่หยุดตลอดชีวิตเนี่ยเรารู้ล่ะเราไม่อยู่เรารู้นะเราจะอยู่ทำไมล่ะเราก็ไปก่อนที่มันจะบีบเราที่เรามีหลวงปู่อยู่แล้วไงเราอยู่กับไตรสรณาคมอยู่แล้วเวลานอนเราก็สวดให้หลับไงใช่ไหมนึกได้เราก็สวดละนึกได้เราก็พิจารณาเนี่ยนี่คือกรรมฐานนั่นแหละคืองานของจิตโดยตรงไงเพราะเราไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ชี้รู้ไหมจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้แต่รู้เนี่ยในอนาคตรู้ฝึกจริงๆจังๆรู้เพราะว่าเราควบคุมมันเนี่ยมันไม่ไหวแล้วล่ะใช่ไหมเราต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะหรือไม่ต้องกินยาแล้วล่ะเพราะมันรู้แล้วระบบนิเวศในร่างกายเพราะเราควบคุมมันอยู่เนี่ยหายใจพังแงบอยู่เนี่ยไม่รู้ได้ไงแก่นหรือว่าหัวใจของบทสวดจักรพรรดิคืออะไรเหรอคะหัวใจในการฝึกกรรมฐานคือ
เข้าใจทั้งหมดในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยในสวดมนต์เนี่ยสามารถจะติดต่อวิญญาณได้สามารถจะนำพลังงานแผ่ให้โลกวิญญาณแผ่ให้มนุษย์สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับสถานที่ที่เราไปนั่นแหละแก่นจริงๆนะแก่นแท้เนี่ยให้เข้าใจสามารถจะกำหนดได้ว่าตายแล้วจะเกิดหรือไม่เกิดจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้เนี่ยเราฝึกกำลังคือกำลังใจนั่นแหละมันต้องรวมบุญที่เราสร้างไว้ตอนมีชีวิตไม่ใช่บุญอย่างเดียวนะไม่ใช่รวมบุญทั้งหมดนะบุญเล็กบุญน้อยแค่โมทนาบุญนี่ก็เป็นบุญนะแค่จับขยะไปไว้ในถังก็เป็นบุญนะไม่ใช่มันบันทึกนะนั่นคือรวมบุญจริงๆท่านเรียกว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นพระอรหันต์ที่เรียกว่าบารมี10มันรวมทั้งหมดเลยเราก็จะรู้เองนะเวลาเราฝึกเนี่ยว่ากำลังเราเนี่ยไปถึงไหนรู้นะยกเว้นเราไม่ฝึกอ่ะเราฝึกมานานยิ่งนานยิ่งรู้ยิ่งนานยิ่งรู้เพราะกระแสจิตเราอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไงแก่นของมันเลยล่ะแก่นแท้ของพุทธศาสนาก็คือกำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตมีทุกข์ก็เข้าใจในการบรรเทาทุกข์มีสุขมันก็จะไม่ติดเข้าใจไหมเพราะทุกอย่างมันที่ท่านบอกไม่เที่ยงแล้วแหละมันจะเที่ยงได้ยังไงมันเลยไปทุกทีแหละจริงไหมคำว่าไม่เที่ยงเนี่ยคนมันไม่รู้เราเพียงนายจริงๆจะเที่ยงแล้วเนี่ยสักพักมันเลยไปแล้วมันก็เลยไม่เที่ยงไงเลยไปสักพักมันก็มาเที่ยงอีกละแล้วมันก็เลยไปอีกจริงไหมล่ะไม่ชีว่าขอให้หลวงตาอธิบายเพิ่มเกี่ยวกับเข้าใจทั้งหมดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาท่านสอนอะไรอ่ะพระศาสนาท่านพระเจ้าท่านสอนจริงๆโลกนี้ไม่ใช่ของไก่เราบอกว่าตำแหน่งพระเจ้าตำแหน่งพระบัจเจกตำแหน่งพระอรหันต์หรืออะไรก็ตามมนุษย์โลกเนี่ยสามารถจะเป็นได้หมดเลยเพราะเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมล่ะเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ตายแล้วนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงดินแดนที่ไม่เกิดมีจริงนะมันก็ต้องพิสูจน์นี่คือพุทธศาสนาถ้ารู้แล้วเนี่ยรู้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่จะด่าใครไม่เอามันก็ต้องผูกเวรกันในอนาคตอีกละเพราะกรรมไงทุกอย่างเนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ชีสัมกรรมไว้อะไรในโลกเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตไม่ชีเป็นตัวบันทึกคือตัวเองเนี่ยคือจิตเราในตัวเองเป็นตัวบันทึกถ้าไม่ชีนึกเนี่ยมันก็มาแล้วนึกถึงความทุกข์กูก็น้ำตาไหลใช่ไหมนึกถึงความสุขกูก็ยิ้มโอ้มีเงินหลายล้านเนี่ยแต่มันหมดไปแล้วแต่ก็ยังมีความสุขอยู่ ความทุกข์ที่มีมันก็ผ่านไปแล้วพอคิดมันก็ยังทุกข์อยู่ใช่ไหมล่ะทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนว่าอย่าไปนึกถึงอดีตเนี่ยอดีตที่ล่วงไปแล้วคืออดีตปัจจุบันเนี่ยมันไปอนาคตไงมันจะสุขมันจะทุกข์ยังไงมันคืออดีตไปนึกถึงมันไม่ได้ทำยังไงให้ปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขใช่ไหมมันจะไปยากอะไรอยากมีความสุขอยากมีบุญไหมล่ะเนี่ยอย่างงานเนี่ยหรือถ้ามึงหน้าเนี่ยเป็นผู้มีบุญเป็นคนฉลาดมาบันทึกบุญก็กินนอนสวดมนต์นะบันทึกบุญไหมอารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนมาสวดมนต์ซะเปลี่ยนมาหัวเราะซะเปลี่ยนมาคุยกับจิ้งจกตุ๊กแกไปซะเนี่ยแหละคือคนฉลาดไม่สนใจใครจะว่าอะไรกูก็ไม่สนใจสนใจอารมณ์กูมีบุญอย่างเดียวเลยยิ้มอย่างเดียวจริงไหมมีคนถามหลวงพ่อ
ลักษณะของคนมีบุญเป็นยังไงเอ้าก็ลักษณะของคนมีความสบายใจไงสบายใจกายมันก็สบายใจไม่สบายนะกายมันก็ไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็ไม่สบายมันก็ต้องบริหารทั้งกายและใจให้มันสบายใช่ไหมล่ะมีบุญไหมมีง่ายไหมเอาง่ายนะแต่ตอนทำมันยากหน่อยนะเนี่ยมันทำมันยากหน่อยนะท่านถึงบอกว่าเองก็ทนไว้เถอะทนทำความดีบางคนบอกอ้าวหลวงพ่อความดีต้องทนด้วยเหรอโธ่เองต้องทนดิมันทนไม่ได้หรอกต้องบอก ถ้าเองคิดไม่ดีเนี่ยเองกลับมาคิดดีได้ไหมล่ะใช่ไหมเองต้องทนเปลี่ยนนะเปลี่ยนอารมณ์ในอดีตที่มันไม่ดีเปลี่ยนมันเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยความดีมันมากขึ้นความไม่ดีมันก็ลดลงนานๆเข้ามันไม่มีแล้วมันลืมเพราะความดีที่ท่านให้เราฝึกเนี่ยมันมีออปชั่นเยอะไงอาจจะคุยกับโลกวิญญาณแผ่ให้โลกวิญญาณแผ่ให้มนุษย์ทั้งหลายอะไรพวกเนี้ยเรามีรูปมีนามสามารถจะนำพลังงานในโลกเนี้ยมาเป็นประโยชน์ได้เลยพลังงานที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ไม่ใช่ลองคิดดูเลยตั้งแต่อดีตนะถึงปัจจุบันยิ่งยุคนี้นะว่าเนี่ยนะโมพุทธายะเนี่ยพระพุทธเจ้า4 องค์พร้อมพระอรหันต์ทั้งหมดพระปัจเจกด้วย หมาดเลยนะเนี่ยตอนที่เปลี่ยนพระพุทธเจ้าเนี่ยมนุษย์ยังอยู่เลยเนี่ยเขาเรียกภัตตกัปเนี่ยแล้วก็ชัดด้วยเวลาสวดอยากดูกะกุสันโธโคนาคโมโนกัสสปะเนี่ยโคตมะเนี่ยเป็นภาพชัดเลยเพราะหมาดเนี่ยพิสูจน์ได้ด้วยนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะไม่ใช่เนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาพิสูจน์ได้การเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นไม่ชีทำวันในโลกเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่ไปไหนหรอกอนาคตก็ต้องมารับอยู่แล้วทั้งดีหรือไม่ดียกเว้นไม่ชีจะไม่เกิดแล้วนะจะจบแล้วความดีกับความไม่ดีที่เราเคยทำไปเนี่ยค่ะไม่หยุดไม่ไปไหนอยู่ในโลกเนี่ยไม่ชีเกิดมาอีกทีไม่ชีต้องโดนนะฉันไม่โดน สังสารวัฏพบทั้ง3การเวียนว่ายตายเกิดน่ากลัวไหมถ้าเข้าใจไม่น่ากลัวนะมันเป็นธรรมชาติเนี่ยธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยใช่ไหมไม่ชีฝึกไปเรื่อยๆไม่ชีจะกลัวไม่ตายไม่กลัวถึงไม่ชีกลัวแล้วไม่กลัวไม่ชีก็ตาย ไม่รู้ว่าตายยังไงไม่รู้ตายหนุ่มตายแก่ตายยังไงตายแน่นอนงั้นเราต้องเตรียมตัวไงที่ท่านอยากให้เราเตรียมตัวเพราะว่าเรากำหนดได้อย่างแม่ชีเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงก็ได้อนาคตเป็นผู้ชายก็ได้เจ้าหล่อขนาดไหนก็ได้เจ้าผู้ดีก็ได้ทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจคือตัวเราอนาคตอยากให้หน้าตาดีๆในยุคนั้นทำยังไงคะอ้าว แม่ชีก็อารมณ์ดีดิมันให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาที่ท่านว่าน่ะใช่ไหมอ่อนน้อมถ่อมตนมันมีคนถามพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเคยอ่านนะอยากเป็นใหญ่อยากรวยอยากสวยอยากหล่อจะทำยังไงท่านก็บอกก็หมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาอ่อนน้อมถ่อมตนครับไปไหนก็ครับโมทนาบุญกับทำบุญกับสาธุแล้วก็สวดมนต์ไปพิจารณาภพชาติไปมันให้ทานรักษาศีลไปเกิดมาก็ใหญ่เป็นใหญ่แล้วรวยแล้วก็สวยด้วยอย่าติดกันแล้วกันติดนะทุกไม่ใช่พระเจ้าองค์ปัจจุบันท่านยังติดเลยท่านยังติดตั้ง25 ปีถ้าท่านได้เห็นท่านก็ติดไปอีกหน่อยหนึ่งละแต่ที่ท่านไม่ติดเพราะพวกทำให้ท่านเห็นใช่ไหมแก่เจ็บตายใช่ไหม
ำไมต้องทำให้เห็น เพราะถ้าไม่ทำท่านก็เป็นจักรพรรดิไงพอจักสมบัติจักรพรรดิมาปั๊บท่านสวยปั๊บจบเลยท่านก็ต้องเกิดอีกแล้วนี่ท่านปรารถนาเป็นพุทธะท่านเด่นท่านก็เลยย้อนอดีตเนี่ยเข้าใจชัดๆนะบอกก่อนนะกรรมในอดีตนะที่ส่งผลเราทุกวันเนี้ยมาจากตาหูจมูกลิ้นกายมาจากรูปรสกลิ่นเสียงทั้งดีหรือไม่ดีเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักเลยองค์ปัจจุบันนี่แหละจริงไหมแต่เราไม่ได้สังเกตนะนั่นแหละเราไม่ได้สังเกตแค่นั้นเองเพราะเราไม่ได้ฝึกกรรมฐานตลอดเวลาถ้าคนที่ฝึกกรรมฐานตลอดเวลาเนี่ยเขาจะรู้เลยมีความรู้สึกเลยเพราะตาไปไหนก็ต้องตาก็ต้องเห็นใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายก็ต้องสัมผัสใช่ไหมล่ะนั่นน่ะคือกระแสของกรรมที่ทิ้งไว้ในโลกเนี้ยชัดเจนไหมชัดเจนโชคดีแม่ชีไม่มีครอบครัวถ้าแม่ชีมีครอบครัวลองผัวด่าเมียเมียด่าผัวที่ด่าปั๊บมาเลยวุ๊บตั้งแต่เจอกันนะมาได้ยังไงเพราะปัจจุบันมันดึงอดีตแล้วมันไปอนาคตเรื่องกรรมเรื่องเดียวเนี่ยถ้าพิจารณานะไม่วัดดีกว่า มากินนอนสวดมนต์ดีกว่าพิจารณาภพชาติพิจารณาทำตัวเองให้มีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์กับมนุษย์สัตว์ทั้งหลายไปไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์โอ้โหเดี๋ยวก็ตายแล้วท่านบอก